ของเจ๊อยากขายตรงไหนอยากได้ปะตังมานี่ไม่ไทยเองมันมาอ่ะคินคินมาคินไทยมายัง ไม่เกี่ยวหรอกไทยเอ็ดไทยมา lấy ra cô cắt được rồiไม่ได้หรอกมาได้ครับทางที่เขาเร็ว giới ông bốn bằng liều mình nấu ha mùng vôถ่ายแต่งนี่มากินนี่มาหัวเมจ๋าไม่เห็นไม่ได้ยืนดี